แสงพระอาทิตย์ยามเช้าครับที่บ้านผาฮี จังหวัดเชียงรายนะครับเช้านี้เจอทะเลหมอกนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกตอนเย็นๆเช้านี้ก็เลยเจอทะเลหมอกนะครับสวยมากห้องพักนะครับเป็นกระโจมแบบนี้เลยนะครับทะเลหมอกมาแล้วสวยมากครับเช้านี้ทะเลหมอกที่บ้านผาฮีนะครับสวยมากครับนี่ผมซูมให้ดูโอ้เช้านี้เราก็จะทานอาหารอยู่ที่นี่นะครับนี่ตรงระเบียงนี่เลยฟ้าเปิดเห็นทะเลหมอกวันนี้ช่องเขาตรงนี้ที่มันเป็นรูปอ่ารูปภูเขาตัดกันนะครับเนี่ยทะเลหมอกก็มาเลยตอนเช้าไม่ผิดหวังครับผมมาวันนี้สวยมากครับมานะครับผมบ้านผาฮีครับ